ฮัลโหลสวัสดีครับก่อนอื่นนะครับผมอยากที่จะขอแนะนำตัวเองว่าผมชื่ออะไรผมทำอะไรแล้วก็คลิปนี้เป็นมีจุดประสงค์เพื่ออะไรนะครับหลายๆคนคงรู้จักผมแล้วแต่ก็ยังมีหลายๆคนหลายๆท่านที่ยังไม่รู้จักผมนะครับผมชื่อไบรซ์วัฒนาโสพลวงศ์เป็นช่างภาพอิสระนะครับก็จริงๆแล้วผมก็ไม่ได้เรียนทางด้านสายงานนี้มาแต่จะพักจับหูมาทำทางด้านสายงานนี้ก็เมื่อไม่นานเกิดจากที่มีเหตุการณ์มรสุมชีวิตที่เกิดขึ้นในอดีตนะครับในช่วงเมื่อประมาณปี2012-13อะไรทำนองเนี้ยก็เลยทำให้ผมเนี่ยจากการที่ผมทำงานทางด้านการบริหารจบทางด้านสายบัญชีมาทำทางด้านงานศิลปะซึ่งรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่สนุกท้าทายแต่ก็มันเป็นอะไรสิ่งที่ใช่เลยสำหรับผมนะครับโดยตอนเริ่มต้นเนี่ยผมก็ทำทางด้านงานสตรีทผมชอบมากกับภาพสตรีทเพราะว่ามันมีโอกาสที่ให้ผมเนี่ยสามารถเข้าไปในสู่ส่วนหนึ่งของชีวิตเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของผู้คนซึ่งผมไม่สามารถที่รู้จักได้แต่ก็ได้มีโอกาสเข้าไปจับเสี้ยวอารมณ์หนึ่งของคนในสังคมนะฮะแล้วก็เอามาถ่ายทอดให้กับคนอื่นได้รับรู้ได้มันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากและผมก็ยังตื่นเต้นกับมันนะครับในการที่จะออกไปถ่ายในงานภาพสตรีททุกครั้งแต่เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้นมาก็ทำให้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างไม่สามารถเป็นไปได้อย่างเป็นปกติแล้วก่อนหน้านั้นผมก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วความสวยงามความสวยงามจริงๆของธรรมชาติมันไม่ได้มีแค่เพียงภาพชีวิตของคนที่อยู่ในสังคมแต่มันมีเลยออกไปข้างหลังเนี่ยมันมีไม่ว่าจะเป็นสีสันลวดลายแพทเทิร์นต่างๆเนี่ยมันมีอยู่แล้วมันมีความสวยงามซึ่งความสวยงามแบบนี้มันอธิบายไม่ได้แต่มันมีถ้าผมรู้สึกว่าถ้าเกิดได้ลองดูและศึกษาให้เวลากับมันเนี่ยมันจะสามารถสื่อบางสิ่งบางอย่างออกมาได้ซึ่งตอนนั้นผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรยังไงผมก็เลยทำงานต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งเนี่ยปัจจุบันเนี่ยล่าสุดเนี่ยผมก็ได้มีงานจัดแสดงที่ River City ห้อง Photographers Gallery ชั้น2นะครับชื่อว่าSaving Face โดยหลักๆเนี่ย Saving Face เนี่ยผมก็เรียบเรียงรวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับประสบการณ์ทั้งหมดเกี่ยวกับความรู้สึกของผมทั้งหมดเนี่ยในช่วงล็อกดาวน์ที่ผ่านมาแล้วเอามานำเสนอออกมาเป็นการตีสะท้อนชีวิตความรู้สึกประสบการณ์ของผมกับสังคมคอนเซอร์เวทีฟของทางประเทศไทยว่ามีผลกระทบต่อความเป็นอิสระในการที่จะนำสื่อหรือว่าสื่อสารความรู้สึกทางด้านอารมณ์ออกมายังไงนะครับก็ภาพชุดนี้เป็นภาพทั้งหมดเนี่ยเป็นผมเรียกได้ว่าเป็นการบันทึกช่วงเวลาที่ผ่านมาล่าสุดในการระบาดของโรคโควิดแล้วก็นำเสนอออกมาเป็นงานภาพชุดนามธรรมชุดนี้นะครับก็เดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมตั้งใจที่จะนำเสนอหรือเรียกว่าเป็นการแนะนำงานชุดนี้ให้กับเพื่อนๆพี่ๆซึ่งอาจจะไม่คิดว่างานภาพถ่ายจะสามารถออกมาทำเป็นภาพอย่างนี้ได้เหรอก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมมีโอกาสเนี่ยผมจะไปที่สถานที่จัดการแสดงนิทรรศการชุดนี้แหละก็จะขออนุญาตแนะนำงานชุดนี้ให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมรับฟังนะครับก็เดี๋ยวตามไปกันนะครับขอบคุณครับ
โอเค ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงหน้านิทรรศการ Seven Face นะฮะซึ่งนิทรรศการภาพถ่ายชุด Seven Face เนี่ยถูกจัดแสดงขึ้นที่ River City กรุงเทพกรุงศรีอยุธยานะครับที่ห้องPhotographer Gallery ชั้น 2 หาไม่ยากเลยนะฮะเข้ามาเดินตรงไปแล้วก็ขึ้นตรงในสุดเจอบันไดเลื่อนแล้วก็เลี้ยวซ้ายขึ้นข้างบนถึงเลยครับโอเคก่อนอื่นนะครับผมอยากจะขอแนะนำที่เรื่องราวความเป็นมาของนิทรรศการนี้ก่อนว่าคืออะไรยังไงเพื่อที่จะให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยได้มีข้อมูลนิดนึงนะฮะจริงๆก็ผมก็พูดถึงเรื่องแนวคิดของการรักษาหน้าฮะว่ามันมีลักษณะยังไงแล้วก็โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องการรักษาหน้าเรื่องหน้าตาทางสังคมการที่ผมเนี่ยอยู่ในประเทศที่มีวัฒนธรรมอนุรักษ์นิยมเนี่ยก็มีอะไรหลายอย่างที่ปกป้องไม่ให้ผมได้สามารถแสดงความคิดเห็นในทางลบออกมาได้เพื่อนๆเคยหลายๆครั้งหรือไม่ว่าที่บางทีเราอยากจะพูดความรู้สึกหรือเรื่องราวอะไรบางสิ่งบางอย่างออกไปแต่ก็จะถูกคนอื่นสังคมที่บอกว่าพูดไม่ได้นะเพราะว่ามันพูดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ผมรู้สึกว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเกี่ยวกับสถานการณ์ระบาดของโควิดรอบใหม่เนี่ยมันกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างการล็อกดาวน์การที่ไปไหนมาไหนไม่ได้แล้วก็การไม่สามารถที่เจอคนไม่สามารถที่จะพูดอะไรหลายๆอย่างได้เนี่ยมันทำให้รู้สึกอึดอัดแล้วก็ผมรู้สึกว่าวิธีอย่างเดียวที่ผมจะสามารถแสดงความรู้สึกต่างๆเหล่านี้ออกมาได้ก็คือทางภาพศิลปะโดยเฉพาะของผมเองก็คือภาพถ่ายนะฮะภาพถ่ายชุดแล้วโดยเฉพาะทางภาพถ่ายนำมาทำก็เลยเกิดผลงานชุดนี้ขึ้นมาโดยที่ผมหวังว่าเนี่ยชุดนี้ผมตั้งใจที่อยากที่จะให้ช่วยให้ใครก็ตามที่รู้สึกว่ามีการกลัวการแสดงออกความรู้สึกในที่สาธารณะได้ลองพิจารณาถึงการแสดงออกวิธีไหนก็ได้เพื่อที่จะสะท้อนอารมณ์เหล่านี้ขึ้นมาได้ครับก็เพื่อประโยชน์ส่วนตัวในสังคมและอะไรต่างๆนะครับโอเคเราเข้ามาดูกันว่าข้างในเนี้ยมันมีอะไรยังไงกันบ้างเข้ามาแล้วก็จะมีเช้านี้ก็มีคนเข้ามาชมงานบ้างเป็นพอสมควรนะครับโอเคก่อนอื่นเลยเนี่ยงานชุดนี้ผมก็จะกล่าวถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงล็อกดาวน์นะฮะว่าเป็นอะไรยังไงมาช่วงล็อกดาวน์เนี่ยเป็นยังไงจนกระทั่งช่วงที่เกิดสายพันธุ์เดลต้าระบาดคือในช่วงแรกเนี่ยอารมณ์ผมเนี่ยเป็นช่วงเมษายนเนี่ยเป็นช่วงหลังเทศกาลสงกรานต์จิตใจผมก็ปกติดีนะฮะไม่สงบแต่ข่าวการรายงานสถานการณ์ต่างๆในโควิดเนี่ยก็เริ่มได้ยินเพิ่มขึ้นในแต่ละวันก็มีจำนวนผู้ป่วยไม่มากนะไม่น้อยนักคือผมว่าประมาณ20-30 ถึง 50 คนต่อวันจากนั้นจู่ๆเนี่ยก็เริ่มมีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วซึ่งสาเหตุของการระบาดเนี่ยรอบนี้ก็มาจากการที่มีความเชื่อมโยงไนท์คลับนะในช่วงทองหล่อแต่ถึงแม้ว่ามีการระบาดรอบใหม่ของครั้งนี้แต่รัฐบาลก็ยังสนับสนุนให้ประชาชนเนี่ยเดินทางได้อย่างอิสระในช่วงสงกรานต์เพียงหลังจากนั้นไม่กี่วันเนี่ยผู้คนก็เริ่มเดินทางกลับมาจากกรุงเทพจากนั้นก็เริ่มมีการระบาดของสายพันธุ์อังกฤษคนเริ่มไม่สบายรัฐบาลก็เริ่มประกาศข้อกำหนดในการล็อกดาวน์ขึ้นมานะฮะแต่ก็การล็อกดาวน์นี้ไม่สามารถที่จะทำให้สถานการณ์มันดีขึ้นซึ่งในช่วงแรกๆเนี่ยอารมณ์ผมเนี่ยก็ยังไม่ปรนแต่
ก็เปรียบเปรยของกับรูปในชุดแรกนี่ก็คือผมเปรียบเปรยเหมือนสภาพจิตของผมเนี่ยที่ยังเปิดรับและตอบสนองกับสิ่งต่างๆได้โดยจริงๆก็มีปฏิกิริยาทางอารมณ์แต่ก็ไม่รุนแรงมากนะฮะทุกอย่างเนี่ยเป็นมองในแง่โลกที่ดีซึ่งก็จะสังเกตได้ว่าเนี่ยสีชมพูเนี่ยที่อยู่ในเนี่ยสีชมพูเนี่ยก็ผมรู้สึกว่าจะเปรียบเหมือนกับสิ่งเร้าที่เข้าใกล้มาทุกทีแต่ก็ยังไอ้สีขาวๆนี่ก็คือความรู้สึกที่สงบนะฮะแต่ช่วงสีต่างๆเนี่ยก็เหมือนเป็นสีเร้าสิ่งเร้าที่เข้ามากระตุ้นความรู้สึกของผมตลอดเวลานะฮะแต่ยังไม่รุนแรงมากนักแต่จนมากระทั่งนะฮะในช่วงนี้ผมก็จะรู้สึกว่าเริ่มรู้สึกว่ามีความโดดเดี่ยวห่างเหินมองออกไปในความว่างเปล่าเนี่ยที่เชื่อมต่อกับพื้นโลกผมก็เปรียบเปรยเหมือนกับว่าข้างล่างคือพื้นโลกมนุษย์ช่องอากาศก็คือว่างเปล่าแต่ปกคลุมไปด้วยเมฆหนาทึบดูเหมือนว่าคล้ายๆจะเป็นลางร้ายที่กำลังจะเกิดขึ้นแล้วหลังจากนั้นสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้นนะฮะเห็นชัดได้ว่าเนี่ยมันมีแถบสีสันลวดลายที่ตัดกันฉูดฉาดก็ผมเนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นการแสดงของการที่ไม่สอดคล้องของพฤติกรรมของคนนะฮะในสังคมที่กำลังมีต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นคือจริงๆเนี่ยทุกคนอ่ะก็กลัวมากกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมีใครบ้างฮะที่ไม่กลัวว่าไม่รักชีวิตตัวเองและไม่กลัวโรคระบาดใช่ไหมฮะแต่ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมทุกคนก็นิ่งเฉยเหมือนกับว่าจะรอให้ทุกอย่างมันดีขึ้นเองแต่เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นภาพเนี้ยนะฮะก็จะเปรียบเปรยเหมือนกับความโศกเศร้าซึ่งตัวเนี้ยก็จะเหมือนกับน้ำตาผมรู้สึกว่ามันเหมือนสายน้ำตาที่ไหลลากออกมานะฮะคือเป็นช่วงเวลาที่โศกเศร้าเสียใจอย่างมากกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมียอดคนติดเชื้อมียอดคนเสียชีวิตเพิ่มมากขึ้นและขนาดเดียวกันเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมีความสิ้นหวังก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรสถานการณ์ไม่ดีผมก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้วัคซีนมีคนตายเริ่มมีข่าวของการทุจริตในการจัดการของวัคซีน distribution management เนี่ยในหัวผมเนี่ยก็จะมีเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ผมอธิบายไม่ได้คือผมอยากให้มันทุกอย่างมันสงบสุขเหมือนเดิมแต่ก็เป็นไปไม่ได้แล้วผมเนี่ยจากนั้นน่ะผมก็พยายามหาคำตอบของอารมณ์ว่าจริงๆอ่ะมันคืออะไรยังไงบ้างโดยบางวันก็รู้สึกดีบางวันก็รู้สึกแย่อันนี้ก็เป็นเหมือนกับการที่ผมเดินในหัวคิดอ่ะเป็นการหาทางออกเดินหาทางออกในหัวคิดของผมว่าจะออกยังไงดีแต่ผมก็คิดว่าทุกอย่างเนี่ยถึงแม้ว่าผมมีอารมณ์ในหัวสมองผมมีอารมณ์เต็มไปหมดไม่ว่าดีสุขทุกข์หรือว่าเศร้าเสียใจแต่ข้างในเนี่ยก็ยังมีทางออกก็เหมือนกับว่า there's light เขาเรียกไงอ่ะผมพูดไม่ถูกก็คือเหมือนกับเส้นทางนี้ก็ยังมีทางออกใช่ไหมฮะเนี่ยก็เปรียบไปเหมือนเส้นสีขาวซึ่งความสงบสุขข้างในยังมีอยู่แต่ความสงบสุขเนี่ยก็
เป็นอะไรที่ไม่ยั่งยืนนะฮะจนกระทั่งเนี่ยเกิดอาการรุ่มร้อนพะวงทุกข์เกิดเพราะอะไรฮะเกิดเพราะตัวสถานการณ์การระบาดของไอ้ตัวโควิดสายพันธุ์เดลต้าที่เกิดขึ้นท้ายทั้งหมดเนี่ยผมต้องมาขออ้างคำพูดของพอล เอ็กแมนนะฮะซึ่งเป็นนักจิตวิทยาซึ่งท่านได้พูดเกี่ยวกับเรื่องอารมณ์ก็คือกระบวนการที่เกิดจากการประสบการณ์ในอดีตที่เกิดขึ้นนะฮะแล้วเราก็ทำให้เรารู้สึกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตเนี่ยมันจะทบกับอะไรที่เกิดขึ้นในปัจจุบันและการเดินทางของอารมณ์ของเราเนี่ยยังไม่สิ้นสุดของผมเนี่ยยังไม่สิ้นสุดคือไม่รู้ว่ามันจะเริ่มต้นเมื่อไหร่และก็จะจบเมื่อไหร่นะฮะแต่ท้ายที่สุดเนี่ยผมก็อยากจะบอกกับเพื่อนๆทุกคนให้ทราบว่าถึงแม้จะเกิดขึ้นอะไรก็ตามแต่ถ้าเกิดเราเนี่ยมีสติอยู่กับตัวไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยสติของเราอ่ะจะช่วยให้เรานำพาเดินหน้าต่อสู้ต่อกับชีวิตได้ไม่มีวันจบนะครับยังไงก็ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนให้สู้เดินหน้าต่อชีวิตไม่ว่าจะลำบากยากเย็นอะไรยังไงทุกปัญหามีทางออกครับโอเคครับขอบคุณครับ